สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนมีเมนูสปาเกตตี้เนื้อสับมาฝากค่ะเป็นเมนูอาหารจานเดียวนะคะที่ทำได้ง่ายๆเลยส่วนผสมมีไม่เยอะเลยค่ะไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะเราก็จะมาทำในส่วนของซอสเนื้อนะคะที่เราจะเอาไปราดบนสปาเกตตี้เราจะเริ่มจากเอาเนยมาผัดค่ะใครจะใช้เป็นน้ำมันก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เนยเนี่ยมันก็จะหอมมากขึ้นพอเนยเริ่มละลายก็ใส่เนื้อสับลงไปเนื้อบดพอเนื้อเริ่มสุกนะคะเราก็จะใส่มะเขือเทศหั่นเตาลงไปค่ะหอมใหญ่ค่ะแล้วพอเราผัดไปเรื่อยๆนะคะน้ำจากผักที่อยู่ในผักก็จะค่อยๆออกมานะคะถ้าแห้งไปสามารถเติมน้ำได้ถ้าใครชอบแบบสปาเกตตี้แบบน้ำซอสเยอะๆก็ใส่น้ำเพิ่มได้ค่ะผัดไปเรื่อยๆนะคะจนผักสุกนะคะถ้าผักสุกแล้วเนี่ยตัวหอมมันก็จะใสๆนะคะค่ะพอผักเริ่มสุกแล้วนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะปรุงรสด้วยเกลือนะคะน้ำตาลค่ะพริกไทยนะคะพริกไทยดำใบออริกาโน่ค่ะท้ายก็จะเป็นซอสมะเขือเทศนะคะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะค่ะพอทุกอย่างเข้ากันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูสปาเกตตี้เนื้อสับนะคะเป็นอีกเมนูหนึ่งค่ะที่เป็นอาหารจานเดียวทำได้ง่ายๆใครๆก็ทำได้ค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนสวัสดีค่ะ